สยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณช่วงไทยออนทัวร์กลับมาแล้วในช่วงนี้นะคะกับช่วงของไทยออนทัวร์ไปเที่ยวกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวแบบฟิลแบบน้ำตกกันบ้างดีกว่าน้ำตกนั่นแสดงว่าต้องไปอีสาน มีลาบด้วยข้าวเหนียวจิ้มจุ่มส้มตำแซ่บเบอร์คือที่พูดเพราะหิวแหละยังค่ะยังไม่ใช่เป็นอร่อยอย่างในไทยค่ะ อันนี้ยังเป็นออนทัวร์อยู่นะคะเราจะไปกันที่จังหวัดลำพูนนะคะกับน้ำตกสีฟ้ากับน้ำตกก้อหลวงณอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะที่นี่จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปดูโอ้สวยจรุงเหมือนต่างประเทศอ่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถี slow life เลยนะสำหรับใครที่กำลังต้องการหาวิธีพักผ่อนวิถี slow life เนี่ยที่นี่ก็จะใช้ได้เลยนะคะเมืองไทยไม่น่ามีน้ำตกสีอะไรอย่างเงี้ยสวยเนาะสวยมากต้องบอกว่าที่เห็นนี้นะคะเป็นน้ำตกก้อหลวงถือว่าเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ 22 กิโลเมตรค่ะก็เป็นน้ำตกหินปูนนะคะที่เกิดจากห้วยแม่ก็ไหลผ่านหน้าผาหินปูนสูงประมาณ 20 เมตรไหลลดหลั่นกันลงมามีทั้งหมด 7 ชั้นและตกลงมายังแอ่งน้ำขนาดใหญ่สีเขียวเบื้องล่างเนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะมีหินปูนแล้วก็มีน้ำไหลตลอดปีจึงทำให้บริเวณน้ำตกมีหินงอกหินย้อยมากมายและมีความสวยงามตามธรรมชาติค่ะบริเวณน้ำตกก็ยังมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่ใสสะอาดไม่มีสิ่งใดรบกวนก็เลยทำให้มีปลาชนิดต่างๆนะคะอาศัยอยู่มากมายปลาฉลามปลาวาฬไม่ใช่แล้วนะซึ่งถ้าเกิดมาในช่วงที่มีแสงอาทิตย์ตกลงมายังน้ำตกจะเห็นเป็นประกายระยิบระยับระยิบระยับสวยงามจับตานะแล้วก็น้ำตกก้อหลวงถือว่าเป็นน้ำตกที่มองได้หลายมุมค่ะเริ่มตั้งแต่มุมด้านบนบันไดแล้วก็บริเวณตัวน้ำตกระหว่างทางเดินไปน้ำตกก้อหลวงก็จะมีการผ่านต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ร่มรื่นเดินไปประมาณ300 เมตรก่อนถึงตัวน้ำตกก้อหลวงก็จะเป็นที่ตั้งของน้ำตกตาดสตอค่ะเป็นน้ำตกหินปูนเล็กๆนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีลักษณะสวยงามไม่แพ้กันเลยผมไม่เคยทราบเลยว่าลำพูนสวยขนาดนี้เนาะซึ่งภายในบริเวณลานจอดรถของน้ำตกก้อหลวงนั้นจะมีจุดบริการห้องน้ำห้องอาบน้ำก็มีร้านค้าด้วยนะคะซึ่งเป็นคนในพื้นที่มาเปิดให้บริการมีพวกน้ำอัดลมขนมขบเคี้ยวส้มตำไก่ย่างมาให้บริการด้วยนี่แหละน้ำตกต้องส้มตำไก่ย่างน้ำสีสวยมากจริงๆนะคะครับผมแต่ว่าต้องมีเขาบอกว่าจะมีขายในเฉพาะช่วงเทศกาลนะพวกวันหยุดอะไรยาวๆอะไรแบบนี้นอกจากเวลาดังกล่าวเนี่ยก็จะไม่มีอะไรขายต้องซื้อมาจากข้างนอกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะเตรียมมาเองจะดีกว่าใครอยากจะนอนค้างอ้างแรมที่นี่ก็ทำได้นะคะแต่ว่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะโดยเขาจะมีทั้งแบบบ้านพักมีแบบเต็นท์สนามแต่ว่าอากาศพูดเลยว่าเย็นสบายค่ะนี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นแอ่งน้ำสีเขียวมรกตแบบนี้ก็เลยกลายเป็นแบบจุดเด่นเลยนะที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลมาเที่ยวกันที่นี่นะมาสัมผัสความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้นะครับก็ด้วยความงดงามแบบนี้แหละครับก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยได้รับการขนานนามเลยนะว่ามรกตแห่งเมืองลำพูนถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสชมโฆษณาของ Regency ชุดกินรีน้ำตกที่เป็นฉากหลังของโฆษณาเนี่ยก็คือน้ำตกก้อหลวงนะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแวบๆเห็นไหมอันนี้คือที่นี่นะครับถ่ายทำกันที่นี่ไปน้ำตกก้อหลวงตอนไหนสวยที่สุดนี่คือคำถามที่ตามมาครับสีของน้ำตกที่นี่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีน้ำตามฤดูกาลด้วยนะฮะฤดูหนาวครับน้ำจะเป็นสีเขียวมรกตฤดูร้อนครับจะเป็นสีฟ้าครามแต่ว่าฤดูฝนน้ำจะมีสีขุ่นเพราะว่าน้ำหลากนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าสวยที่สุดก็คือช่วงหน้าร้อนกับช่วงหน้าหนาวนั่นเองสีขุ่นก็จะดูไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะฮะนอกจากน้ำตกก้อหลวงแล้วนะฮะในพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็ยังมีน้ำตกอีก2แห่งที่น่าสนใจแล้วก็มีความสวยงามที่ไม่ได้แพ้ไม่ได้ลดหย่อนลงไปกว่ากันเลยนะครับก็คือน้ำตกก้อน้อยกับน้ำตกตาดสตอนะฮะรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจในจังหวัดนี้นะครับในลำพูนเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งถ้ำช้างร้องจุดชมค้างคาวถ้ำห้อมแสนถ้ำยางวีทุ่งกิ๊กนะฮะแล้วก็น้ำตกแม่ดูดเรียบเลยครับผมนะฮะนี่แหละครับสวยงามมากที่นี่เนาะก็ขนาดนามว่าเป็นโอเอซิสกลางป่าซึ่งก็ใช่เลยแหละคือเข้าไปปุ๊บเหมือนเป็นอีกดินแดนนึงเลยเนาะเคยไปไหมยังใช่ไหมยังน่าไปผมเคยผ่านลำพูนไป2 รอบถ้าเกิดว่าทราบว่ามี
หน้าแวะไปเนาะ คงไปแล้วอ่ะ อืม แต่คือตอนนั้นไม่ทราบจริง ๆ ว่าคือได้ยินเรื่องของลำพูนมาแค่ว่า เป็นจังหวัดเมืองผ่านนะ 30 กิโลถึงเชียงใหม่ส่วนใหญ่ผ่านเลยไปเชียงใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเหรอคงไม่มีอะไร คิด มั้ง ว่าไม่มีอะไรเนาะ แต่ที่นี่สวยมากเล ส ย วย นะ มาก ยังไง สวยมาก ใครมีโอกาสได้ผ่านไปอะไรแถวนั้นเนี่ย ครับ แวะสักนิดนึงนะคะรับรองไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ กับน้ำตกก้อหลวงค่ะอยู่ ครับ ที่ลำพูน แต่เอาอะไรไปแล้วก็เอากลับด้วยแล้วกันนะฮะ ช่วยกัน อืม รักษาธรรมชาติให้มันสวยงามแบบนี้ตลอดไปฮะ ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงนี้นะเดี๋ยวเราพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งแล้วก็ไป ครับ เช็ ผ ค ม ดวงกันดีกว่า ดูซิว่าคุณจะดวงดีหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับ รายการต้นสัญญาของเราย้อนหลังได้แล้วทางไหนเอ่ย ทางตูลูส โอ้โหไม่ใช่ทางไหนอีก ทางบลูทูธ อ๋อไม่ใช่ทางไหนอีก ทาง YouTube โอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีก ถูกแล้ว อ๋อถูกแล้วนะครับผมทาง YouTube นั่นเอง ใช่ครับ เพียงแค่เข้าไปในช่องทางของไทยไทยชาแนลเท่านั้นเอง ครับผม อย่าลืมกดสับตะไคร้กันด้วยนะค ค รั รับ ผมคล้ายนั่นเองนะครับผมคุณนี่ ใบมะกรูดได้ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฮ้ยช่วงไทยไทยขอชัวร์ ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ